เรื่องเสียงเรียกจากฝันตอนที่2สัญญาณจากอดีตนิสาไม่สามารถหาคำตอบเกี่ยวกับวัดที่เธอฝันถึงได้จากข้อมูลใดๆเลยแม้จะพยายามค้นคว้าจากตำราและอินเทอร์เน็ตวันหนึ่งเธอได้ไปที่ห้องสมุดเพื่อค้นคว้าเพิ่มเติมที่นั่นเธอได้พบกับธนิตนักโบราณคดีหนุ่มที่กำลังวิจัยเกี่ยวกับวัดโบราณอยู่พอดีเมื่อทั้งสองได้พูดคุยกันธนิตสนใจเรื่องฝันของนิสาเขาเสนอว่าจะช่วยเธอค้นหาว่าวัดที่เธอฝันถึงนั้นอยู่ที่ไหนและมีความสำคัญอย่างไรทั้งคู่จึงเริ่มทำงานร่วมกันโดยพยายามสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับวัดโบราณที่น่าจะเป็นที่มาของฝันนี้พวกเขาจะหาเจอหรือไม่โปรดกดติดตามตอนที่3คำบอกเล่าจากคุณยาย